สวัสดีครับวันนี้จะไปเที่ยวสวนจากภูผาสู่มหานาทีกันซึ่งเป็นสวนสาธารณะใหม่ครับที่อยู่ใกล้กับตลาดนัดจตุจักรมากนั่ง BTS ไปลงสถานีหมอชิตก็ถึงแล้วครับแล้วเราไปดูกันว่าสวนนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างและที่สำคัญครับบรรยากาศโดยรอบเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายได้มากแค่ไหนแล้วถ้าเกิดในสวนนี้มีอะไรไหมครับสไลเดอร์เลย สไลเดอร์ครับ สไลเดอร์ยักษ์เขาเรียก และนี่ก็คือการท่องเที่ยวแบบง่ายๆเพื่อความผ่อนคลายยินดีต้อนรับสู่หมอกิจครับเอาละครับเดี๋ยวเราเดินไปสวนกันดีกว่าซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าต้องเดินไปทางไหนแต่จากที่ดูใน Google Map แล้วเนี่ยย่านนี้เต็มไปด้วยสวนสาธารณะครับประมาณ 3-4 สวนติดกันเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่น่ายากครับแค่ตามคนไปคิดว่าน่าจะนำเราไปสู่สวนได้โอ้ดูมันแถวนี้นี่จะเอาใจใส่กับเรื่องต้นไม้มากนะครับถึงขั้นไม่ยอมโค่นต้นไม้ครับแต่ว่าสร้างรั้วอ้อมต้นไม้แทนซึ่งผมว่าน่าจะเป็นเรื่องปกติแหละครับในหลายๆประเทศแต่สำหรับประเทศไทยครับเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็รู้สึกประทับใจครับแล้วเราก็มาถึงครับใกล้มากเลยสวนจากภูผาสู่มหานาทีซึ่งจริงๆเป็นส่วนต่อขยายครับของสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ซึ่งมีมาก่อนแล้วโอ้โหใหม่เอี่ยมเลยครับร่มรื่นดีแต่ว่าไม่มีคนเลยก็แง่นะครับตอนนี้มันร้อนขนาดนี้ตอนกลางวันคงไม่มีใครอยากจะมาแล้วผมมาทำไมเนี่ยดูเหมือนในนี้จะมีหลายจุดให้ได้ต้องแหวะนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้างในแต่ละจุดอันนี้ก็คือบรรยากาศโดยรวมของสวนครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสวนที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าให้ความรู้สึกโมเดิร์นอย่างบอกไม่ถูกและโซนแรกที่เราเดินมาเจอครับก็น่าจะเป็นแอมฟิเธียเตอร์คล้ายๆเป็นอัศจรรย์ครับไว้สำหรับอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเป็นลานกว้างๆแล้วก็มีที่นั่งให้นั่งดูครับซึ่งมีความรู้สึกคล้ายๆกับแอมฟิเธียเตอร์ที่สวนเบญจกิติเลยครับแต่ว่าเป็นขนาดย่อมกว่าบรรยากาศนี่ก็ดูน่าจะเหมาะเหมือนกันนะครับกับการจัดดนตรีหรือว่าการแสดงอะไรสักอย่างโอ้ถังขยะไม้เอี่ยมเลยครับแล้วก็มีคอกไว้ด้วยดูจัดการได้ง่ายดีครับเอาไปเทง่ายโอ้แยกขยะรีไซเคิลจริงๆด้วยครับประทับใจและต่อไปครับอันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยเพราะว่าผมเห็นในอินเทอร์เน็ตครับบ่อยมากภาพนี้เป็นหอดูนกครับโครงสร้างนี่ทำจากเหล็กน่าจะทำจากเหล็กนะครับดูโมเดิร์นดีครับแต่ว่ายังไม่เปิดให้บริการโอ้เสียดายมากน่าจะเดินขึ้นไปแบบนี้แหละครับขึ้นไปถึงข้างบนแต่ว่าผมยังไม่เห็นนกสักตัวนะครับไม่แน่ใจว่าต้องดูยังไงเหมือนกันแล้วผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะสิ่งนี้แหละครับหอดูนกอันนี้เนี่ยครับที่ทำให้สวนโดยรอบเนี่ยดูมีความโมเดิร์นบางอย่างคือดูเท่ดีครับสวัสดีครับไม่มีคนมาเลยเหรอครับที่นี่เขาให้เข้า เขาไม่ให้เข้าเหรอเขาฉีดยาฆ่าแมลง เอาเหรอเอาแล้วผมเข้ามา ไม่รู้เรื่องเลยแล้วปกติมีคนมาเยอะไหมครับที่นี่ นี่ พอมีเหรอครับ นี่ อ๋อมีเลยใช่ไหมครับ วันจ้ะ กลางวันมันก็ร้อนนะ กลางวันร้อน แล้วพี่ๆไม่ร้อนกันเหรอครับ ร้อนท อันนี้คือต้นอะไรครับ ำนี่เหรอเต้ยหอม เตยครับ อ่า ใบเตยอย่างนี้เหรอครับ ใบเตยนี่แหละใบ เอาเหรอโอ้ดูเหมือนง่ายเนี่ยแต่ว่าไม่ง่ายเลยเนี่ย ง่ายแต่ยาก ง่ายแต่ยากใช่ มันต้องปลูกให้มันเป็นสลับฟันปลาถ้าไม่สลับฟันปลามันก็ไม่สวยมันก็จะเป็นวางนี่เวลามันโตมันจะสูงแค่ไหนครับ ลูกสะพานได้เดินไปไหมมันโตมันสวยมันสูงนะ อ๋อ สะพานตรงนี้ ประมาณนี้ได้ไหมประมาณนี้ได้ไหม ประมาณ
สูงแล้วก็แตกออกแล้วก็หอมเอาไปต้ม เอาไปทำดอกไม้ แล้วถ้าเกิดในสวนนี้มีอะไรอีกไหมครับ ไม่มีสไลเดอร์เลย สไลเดอร์ครับ นั่นสไลเดอร์ยักษ์สไลเดอร์ยักษ์เขาเรียก อ๋อโอเคเดี๋ยวผมไปลองเดินเล่นดู จ้ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับโอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปเดินดูสไลเดอร์ยักษ์กันที่พี่ๆชาวสวนแนะนำไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน น่าจะเป็นอันนั้นแน่เลยครับโอ้โหยาวมากเลยที่ผมบอกไปตอนแรกครับว่าส่วนนี้ด้วยแลนด์สเคปแล้วก็การดีไซน์บางอย่างเนี่ยให้ความรู้สึกที่โมเดิร์นดีครับ เพิ่งฉีดยาไป2 วัน 3 วันที่แล้วฆ่าแมลงครับ อ๋อแล้วผมเดินเนี่ยจะเป็นอันตรายเลยไหม ถ้าไม่แพ้ก็ไม่เป็นครับ ยาน่าจะหมดฤทธิ์แล้วแหละครับ ครับ เพาะว่ามัน2-3 วันแล้ว โอ้โหเป็นทางเดินข้ามน้ำที่ดูเท่ดีครับและดีมากเลยที่ตอนนี้ไม่มีคนเลย เงียบดีครับแต่ก่อนเราจะไปสไลเดอร์ยักษ์ครับผมว่าผมเจอสนามเด็กเล่นโอ้โหถ้าเป็นเมื่อก่อนสมัยอนุบาลนี่ลุยแล้วครับให้ความรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอนุบาลยังไงบอกไม่ถูกยิ่งไอ้ท่อ3 ท่อนี่นะครับเหมือนเป๊ะเลยครับเหมือนโรงเรียนอนุบาลที่ผมเคยเรียนสมัยก่อนซึ่งแม่ผมชอบเล่าให้ฟังว่าทุกเย็นนะครับผมจะเล่นจนตัวดำแล้วก็กางเกงเลอะไปด้วยทรายแล้วก็จะไม่ค่อยยอมกลับบ้านครับซึ่งตอนนี้ก็ให้ความรู้สึกคล้ายๆกันเลย ไม่อยากกลับบ้านเลยครับโอ้ดีจังครับที่สวนสาธารณะนี้มีสนามเด็กเล่นแบบนี้ด้วยมีชิงช้าด้วยครับที่นั่งค่อนข้างเล็กนะครับนี่เราเล่นได้ไหมเนี่ยโอ้โหเพลินมากครับเข้าใจแล้วครับว่าทำไมเมื่อก่อนตอนเด็กๆถึงชอบเล่นชิงช้ามันเพลินดีครับเล่นแล้วไม่อยากเลิกเลยโอ้ผมเกือบลืมเลยครับเรายังไม่ได้ไปสไลเดอร์ยักษ์เลยเล่นได้ใช่ไหมเนี่ยนี่โอ้สูงเหมือนกันนะครับอันตรายไหมเนี่ยถ้าหัวขมำนี่จะทำไงวะเนี่ยลองช้าๆเลยค่อยๆอ้าวฝืดซะ ไม่ไปเลยครับต้องใช้เท้าช่วยคิดว่าจะลื่นกว่านี้เนี่ยเอาละครับประมาณนี้แหละครับสไลเดอร์ยักษ์ผมว่าถ้าเกิดเปลี่ยนกางเกงให้ลื่นๆหน่อยหรือว่ามันเปียกๆกว่านี้ผมว่าน่าจะมันนะครับโอเคครับเราไปดูกันต่อว่าในนี้มีอะไรน่าสนุกอีกมั้งโอ้ตรงนั้นคืออะไรสวยดีครับเหมือนเป็นเขื่อนที่ทำมาจากกระจกโหเข้าใจนะครับว่าตอนนี้สวนยังไม่ได้เปิดให้แบบเป็นทางการและยังดูไม่เรียบร้อยแต่ผมคิดว่าถ้าเสร็จแล้วเนี่ยโหน่าจะสวยเลยครับดูเท่ดีครับตรงนี้ที่นั่งตรงนี้นี่ก็ดูเท่ไม่แพ้กันครับด้วยดีไซน์แล้วก็วัสดุที่ใช้เนี่ยเป็นเหล็กซึ่งให้ความรู้สึกคอนทราสต์มากเลยกับต้นไม้เขียวๆที่อยู่รอบๆแต่พอมาอยู่ด้วยกันนะครับมันก็รู้สึกพอดีครับเท่ดีครับโมเดิร์นดีนี่ผมต้องพูดคำว่าเท่กับโมเดิร์นสักกี่ครั้งในส่วนนี้
และจากสวนจากภูผาสู่มหานาทีครับตอนนี้เราก็เข้ามาสู่บริเวณของสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แล้วซึ่งเป็นสวนเดิมครับที่มีอยู่ก่อนแล้วและบริเวณนี้ดูเหมือนจะเป็นคล้ายๆกับเป็นเอ็กซิบิชันแล้วก็แปลงปลูกผักสาธิตนะครับและนอกจากแปลงปลูกผักสาธิตครับสถานที่ที่สำคัญที่สุดที่ผมเจอตรงนี้เลยก็คือห้องน้ำครับตั้งแต่เดินมายังไม่เจอห้องน้ำดีใจมากครับค่าเข้า5 บาทอาบน้ำได้ด้วยครับ10 บาท5 บาทใช่ไหมครับเอาน้ำมะเขือเทศดีกว่าน้ำมะเขือเทศเนี่ยครับหลอดมันหลุดอะครับผมใช้หลอดนี้ก็ได้มาแล้วครับน้ำเปล่า10 บาทแล้วก็น้ำมะเขือเทศ15 บาทถัดมาจากห้องน้ำอีกนิดเดียวครับตรงนี้มีที่นั่งที่เห็นวิวน้ำพุด้วยร่มรื่นครับน่านั่งมากอากาศร้อนๆแบบนี้นี่ขาดน้ำไม่ได้ครับต้องพยายามจิบเรื่อยๆส่วนนี้เป็นน้ำมะเขือเทศ 99% ครับไม่มีหลอดมาให้เราก็เลยใช้หลอดของร้านแทนผมรู้ว่าหลายคนไม่ชอบน้ำมะเขือเทศครับเพราะว่ามันเหม็นเขียวแล้วผมเองผมก็ไม่ชอบอะไรที่มันเหม็นเขียวเหมือนกันแต่แปลกครับผมชอบน้ำมะเขือเทศอร่อยดีครับและการที่ได้มานั่งดื่มแล้วก็เห็นวิวน้ำพุแบบนี้เนี่ยมันสงบดีครับเสียงน้ำพุพอนั่งฟังไปสักพักใหญ่ๆนะมันเหมือนเข้าฌานครับตรงนี้บรรยากาศดีมากครับด้วยความที่วันนี้มีเมฆหมอกครับพระอาทิตย์ก็เลยเหมือนได้ถูกกรองแสงอันนั้นอะไรตัวเฮ่เนี่ยน่ารักมากเลยยังไงจะไปว่ายน้ำนะครับลงน้ำดีกว่ามีเสื้อชูชีพด้วยครับแล้วก็ห่วงยางเผื่อตัวเฮ่จมโอ้ตรงนั้นสวยมากเลยคืออะไรอ่ะเหมือนเป็นทางเดินเลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยโอ้โหทำไมทางเดินข้ามน้ำของส่วนนี้นี่มันเท่น่าจะเท่มานานแล้วนะครับอันนี้น่าจะสร้างมานานแล้วโซนนี้พอมองไปไกลๆเนี่ยครับเห็นคนเดินนี่นึกว่าเดินอยู่บนน้ำครับโอ้ที่นี่เขาเท่กันมานานแล้วนะครับเนี่ยครับดูเผินๆที่คิดว่าคนเดินอยู่บนน้ำเท่จริงๆแล้วก็น่าจะเป็นเพราะว่าผมมาที่นี่ครั้งแรกมั้งครับไม่รู้สึกประทับใจมากครับคือไม่คิดว่าจะมีสวนสาธารณะที่ใหญ่อลังการขนาดนี้อยู่ในเมืองเนี่ยครับบังตึกแทบมิดเลยครับนี่คิดว่าอยู่นอกเมืองแล้วเนี่ยต้นไม้เยอะมากดีใจครับที่มีสวนสาธารณะแบบนี้อยู่กลางเมืองเอาละครับผมว่าตอนนี้เรากลับไปที่สวนจากภูผาสู่มหานาทีกันดีกว่าไปดูว่าบรรยากาศตอนเย็นจะเป็นยังไงบ้างบรรยากาศตอนเย็นแถวนี้ร่มรื่นดีครับวันนี้น่าจะเหมือนฝนจะตกครับมันจะรู้สึกชื้นๆท้องฟ้าสวยมากครับตอนเย็นโอ้หอมครับอันนี้น่าจะเป็นต้นใบเตยที่พี่ๆเขาปลูกกันไว้ก่อนหน้านี้แน่เลยครับอันนี้เป็นเวอร์ชันที่โตแล้วหอมใบเตยมากครับเดินผ่านนี่โอ้โหอบอวลเลยลืมไปเลยว่าเขาเพิ่งฉีดยาฆ่าแมลงแล้วตอนเย็นๆแบบนี้ครับอากาศเริ่มเย็นคนก็เริ่มมาครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมงกว่าๆครับโอ้ไฟเปิดแล้วครับหอดูนกก็เปิดไฟด้วยโอ้เท่ดีครับอย่างกับเป็นประติมากรรมอยู่กลางสวนไฟสีส้มๆเนี่ยมันตัดกับสีของเหล็กเทาๆแล้วก็ต้นไม้สีเขียวๆได้โอ้สวยดีครับให้ความ
ความรู้สึกเหมือนกำลังดูอาร์ตเอ็กซิบิชันไม่ก็งานสถาปัตยกรรมที่โมเดิร์นอะไรสักอย่างอยู่มีคนบุกเข้าไปด้วยครับนี่ขนาดเขาติดป้ายห้ามเข้าแล้วนะครับน่าคงเป็นเพราะว่าส่วนนี้ครับมี lighting design การจัดไฟที่ดีครับเลยทำให้น่ามาเที่ยวมากในตอนเย็นๆแบบนี้สวยมากเลยครับเหมาะกับการมาเดินเล่นถ่ายรูปได้หมดเลยครับนี่ขนาดสวนยังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะครับเอาละครับและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของการมาเที่ยวสวนจากภูผาสู่มาหน้าที่ของผมในวันนี้ซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่ผมแนะนำมากครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้เมืองมากเดินทางมาสะดวกครับลง BTS หมอชิดมาแล้วก็เดินมานี้เดียวก็ถึงแล้วบรรยากาศตอนเย็นๆแถวนี้นี่ก็คึกคักดีครับแถมแถวนี้ก็ล้อมรอบไปด้วยสวนสาธารณะแล้วก็พื้นที่สีเขียวเยอะแยะเลยครับแนะนำมากครับขอบคุณทุกคนด้วยครับที่รับชมแล้วก็ติดตามหมอกิมมาโดยตลอดขอบคุณมากๆครับขอบคุณที่กดไลค์คอมเมนต์แล้วก็ Subscribe ก็อย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ติดตามวิดีโอแบบนี้ต่อไปได้ด้วยในอนาคตแล้วเจอกันใหม่ครับ